เสือกำลังปีนรถไฟครับ ขึ้นรถไฟแล้วจะขับ ขึ้นไปขับแล้วเสือขึ้นไปขับแล้วครับ เสือขึ้นไปขับแล้ว จันพูด โอ้นี่ที่ใส่ถ่านหินนั่นน่ะ อืม ลองหนีบมือนะ คนถ่ายกำลังเดินขึ้นไปตุ๊บ ติดลูกระวังหนีบมือ นี่เสือพ่อพาเสือขึ้นมานี่เลย ดึงพูด ไหน ดึงวูดโน่นดึงวูดข้างบน นี่ลูก พ่อ อืม ดึงวูด ดึงวูดดึงลงมาวูดไม่ได้แล้วลูกไม่มีเสียงแล้ว นี่นั่งขับตรงนี้ลูกเนี่ยเดินนี่นั่งขับเลยเสือกำลังทดลองครับนั่งขับนี่คือภายในรถจักรที่เสือขึ้นมาดู